สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เรากลับมาพบกันทางสาว Extreme Channel ในช่วงทิปแอนทิกช่วงเนื้อหาสาระการแนะนำเทคนิควิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์เพื่อรีดและเฟ้นประสิทธิภาพสูงสุดของอุปกรณ์นั้นออกมาแต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชัน Sound Effect ใน DVD 2 ดินของ Kenwood รุ่นใหม่ล่าสุด DDX 417BT Sound Effect เป็นยังไงเป็นเรื่องราวของฟังก์ชันที่สามารถจะจำลองสนามเสียงหรือสภาพของห้องโดยสารให้มีความโอโถงหรือว่าในเรื่องของราวเน็ตต่างๆเดี๋ยวมาติดตามกันครับสำหรับในตอนนี้ Tip and Trick นะครับก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวเนื้อหาสาระของ DVD Receiver 2 ดินรุ่นใหม่ไลน์อัพปี 2017 ของ Kenwood คือ DDX 417BT ที่มีเขี้ยวเล็บที่น่าสนใจแฝงอยู่ในตัวเครื่องให้อย่างพร้อมบูโดยเฉพาะในเรื่องของฟังก์ชันการปรับแต่งเสียงซึ่งDDX 417BT นั้นมีมาให้ครบเครื่องเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้เราจะไปคุยเรื่องของฟังก์ชัน Sound Effect นะครับก่อนอื่นก็คือท่านกดปุ่ม Home ก่อนแล้วก็ไปที่เครื่องหมายฟันเฟืองเข้าสู่โหมด Setup เข้ามานะครับให้ดูว่าเมนูยังอยู่ที่ Audio หรือเปล่าถ้า Audio แล้วมาเลือกที่เมนูถัดมาคือเรื่องของ Sound Effect กด Enter 1 ครั้งนี่คือโหมดของ Sound Effect Sound Effect คืออะไรSound Effect ก็คือเรื่องของฟังก์ชันการปรับแต่งเสียงที่มีความหลากหลายจะแตกต่างไปจาก Equalizer เพราะจะมีการปรับแต่งเสียงที่ดูสามารถถ่ายทอดเสียงที่แปลกไปจากที่เราเคยได้ยินได้ฟังนะครับอย่างเมนูทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันของ Loudness นะครับเป็นฟังก์ชันของ Bass Boost ตัว Dive Equalizer มี Space Enhancer ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ Realizer State EQ อะไรพวกนี้อย่าง Loudness แน่นอนฮะอันนี้คือเรื่องของการชดเชยทางด้านความถี่ย่านต่ำเวลาที่เราเปิดเบาๆนะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็น Low หรือว่าในช่วง High นะฮะถือว่าเป็น Loudness ที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับมีชดเชยทางด้านสูงย่านต่ำส่วน Bass Boost ไม่ต้องคุยกันมากนะครับมีกี่เลเวลก็กดไล่ดู4เลเวล5เลเวลโอ้ทั้งหมด5เลเวลนะฮะเพราะนั้นเนี่ยยิ่งเลเวลสูงขึ้นไปปริมาณการยกเบสก็จะสูงขึ้นไปด้วยส่วน Dive EQ นั้นก็จะใช้ในช่วงของการขับขี่นะครับถ้าท่านไม่ต้องการที่จะให้มันไปยกเบสช่วยหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ปิดไว้ที่ off ส่วน Space Enhancer เนี่ยจะเหมือนกับพวก Virtual Surround ก็คือจะทำให้เสียงมีความโอบเข้ามาในห้องโดยสารนะฮะด้วยการฟังลำโพงเพียงแค่ชุดหน้านะครับก็จะเลือกโหมดต่างๆเช่นโหมด small medium large ขึ้นอยู่ลักษณะของลำโพงที่ตั้งซึ่งตรงเนี้ยในการปรับตั้งค่าแนะนำว่าควรจะติดตั้งเสร็จแล้วก็มาลองฟังดูซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังนะครับหรือว่าพวก Realizer State EQ พวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยชดเชยและทำให้เสียงดู OR มีลักษณะเหมือนอยู่ on stage นะฮะอันเนี้ยเรียกว่าไม่ค่อยเจอกันบ่อยนักในพวก DVD Receiver 2 ดินในราคาที่ย่อมเยาแบบนี้แต่ว่า DDX 417BT ของ Kenwood เองนั้นให้ฟังก์ชันในแง่ของเรื่องเสียงในพาร์ทของ Sound Effect เนี่ยต้องเรียนว่าครบเครื่องจริงๆครับเอาละครับสำหรับ Tip and Trick ในวันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับอรรถรสและเนื้อหาที่น่าสนใจกันไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านใดที่เลือกสรรใช้งาน Kenwood DDX 417BT อย่าลืมครับท่านสามารถที่จะเลือกสรรและทำการตั้งค่าฟังก์ชันระบบเสียงที่เรานำเสนอในวันนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานของท่านมากที่สุดพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ